วัสดีครับวันนี้แต่งตัวเราจะมา react เรื่องโดนัลด์ดักนะฮะเป็นตอนใหม่มาไม่ใช่มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยอ๋อเขาบอกพวกผมกล้วยอ๋อสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ KinPod The Series ครับผม EP ที่10นะใช่ครับผมสุดท้ายจริงๆแล้วนะสุดท้ายและท้ายที่สุดนะครับผมเรียกได้ว่า KinPod The Series มี14ใช่ไหม14ครับผมถ้านับตามชั่วโมงคืออีก4ชั่วโมงจบแล้วนะใช่ครับอีก4ชั่วโมงจบนะครับผมไปดูกันโหต่อจาก EP ที่แล้วนี่กำลังทิ้งแบบเธอมันร้ายกาจไม่ใช่ตะวันละเนี่ยพอสจะซวยเอาพอสก็จะซวยเพราะว่าถ้าหนีซวยเวกัสพาหนีถ้าหนีซวยแต่กูว่าหนีแต่กูก็ว่าต้องหนีเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าหนีหนุกกว่าแต่พอไม่หนีมันก็จบนะไม่หนีมันก็ไม่มีอะไรต่อนะต้องหนีใช่เพราะว่ากลายเป็นว่าตอนนี้คินกับพอสต่างคนต่างไม่เชื่อใจกันแล้วต่างแบบต่างฝ่ายต่างมีคนมาทำให้เขวบวกกับสถานการณ์ต่างๆที่มันเข้ามาเอาเป็นว่าอย่ามัวพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับกับ EP ที่10นะฮะในก่อนอื่นนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราทั้ง3คนด้วยนะครับโอเค let's go ตอนเนี้ยทุกอย่างกำลังไปตามแผนของตะวันมันกำลังจะทำให้ทั้งสองตระกูลแตกกันโดยใช้ผมและพอสเป็นเครื่องมือแล้วผมจะออกจากกรงไปได้ยังไงอ่ะโอ้เชี่ยโหดไปแล้วผมมาเชื่อใจได้ไงจริงถามว่าเวกัสพูดจริงไม่ถามจริงไม่เชื่อใจเวกัสจริงเหรอณตอนนี้แล้วอ่ะถึงผมจะเลวแค่ไหนฮะเห็นไหมผมก็เลวนะถ้าเป็นคนที่ผมรักนี่ไงว่าแล้วโคตรพะลองเลยผมไม่มีวันทำร้ายความรู้สึกเขาขนาดนี้แน่เชี่ยว่ะโคตรพะลองมึงแม่งหล่อคุณใจมึงแม่งหล่อมากใจว่ะไปแล้วบ้านใหญ่ไม่เอาแล้วทุเรศกุญแจอยู่ฝั่งเดี๋ยวไอ้จ้าที่นี่แบบเอาแขวนกุญแจหรือเปล่าเหมือนเราอ่ะแบบแขวนไว้แขวนแล้วก็หยิบมาใช้ได้เลยน่าจะใช่แหละถ้าไขขนาดนั้นมึงจะไปตกทำไมถ้าผมหนีผมอาการเป็นคนทรยศจริงตอนนี้มึงก็เหมือนอยู่แล้วเพื่อนเจอไหมนี่ไงกลายเป็นเลวร้ายโอ้โหอย่าทำให้กูต้องลำบากใจเพื่อนเฮ้ยเคยดูในคลิปมาแบบปั๊บจับที่เราเคยก็เป็นสวรรค์ไปกันโหมึงก็เดินเนิบเกินเอาว่ะโอ้ยเรียนมา10 ครูเดียวกันว่ะเมื่อกี้สตาร์ทตั้งเล่นจริงโอ้เบี่ยงแขนเจ็บอยู่แล้วนะสเปียร์เขาให้โกเบอร์ซับต่อมวยฮะโดน2เลือดแล้วทีนี้จะเป็น2-3 ทีที่ดาร์กมากใช่พูดหน่อยเพื่อนกันนะเว้ยดูเมดไม่ยิงโอ้โหแต่กระบอกนี้ยิงเฮ้ยเฮียพอชกินไม่ใช่ตอนนี้สิการได้หลอกแบบนี้มึงต้องเชื่อใจกูกูจะเชื่อใจเข้าใจแหละเข้าใจเฮียเลยไม่ก็ให้ออกไปหาความจริงไงก็ปล่อยไปเขายังไม่ได้คุยกันเลยมันรู้อยู่แล้วว่าพอไม่ได้ทำมึงนึกออกใช่ไหมแต่ที่ต้องทำเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะเละเทะไปหมดน้องอื่นจะมองทำไมทำไมคนอื่นทำไมนี่ทำได้เราทำไม่ได้ทำไมนี่ทำดูทรยศเลยโอ้บ้านเช่เข้าบ้านแล้วนอนเฉยเปล่าก็กูรู้ไม่ได้ว่าอะไรนี่ก็นอน ขอผีนะไม่บอกพี่เขาก่อนนะพี่เขากำลังวิ่งหนีเดี๋ยวมาบ้านแหละดูจากตรงนั่นชัดเจนพี่ถือปืนมาเหงื่อส้มร้ายไม่เบานะเราเหมือนตอนที่เฮียพูดกับเคนเลยแบบนี้ตอนอย่างนี้เลยซีนแบบนี้เลยทำไมกำลังหวานเจี๊ยบพี่มึงกำลังเดือดร้อนเลยโอ้โหไม่แต่ก็กังวลเหมือนกันนะว่ามันคู่นี้เดี๋ยวยังไงก็ต้องผิดใจกันอยู่แล้วเพราะว่ายังไม่รู้ความจริงก็มาด้วยผมกลัวคนหนึ่งมาด้วย1 จุดประสงค์เดียวคือแบบชอบกับใสกับอีกคนหนึ่งคือแบบมาด้วย2 จุดประสงค์คือแบบอาจจะชอบด้วยแต่แบบมีอย่างอื่นมันตอนแรกไม่ได้ชอบหรอกผมแต่เราลองผมมาตลอดเลยผมว่าผมเป็นคนโชคไม่ดีแต่พอมาวันเนี้ยเชี่ยมึงยังโชคไม่ดีอยู่เพื่อนกูบอกเลยไม่รู้ว่าผมยังโชคผมมาเก็บความโชคดีทั้งหมดใจเย็นไอ้หนุ่มมาไปเจอพี่โอ้
ซะเถอะไอ้หนู เจ็บสิมือ พี่วิกไข่ดาวล้วนๆเลยไม่มีอย่างอื่นเลย แล้วตามันอยู่ไหน นี่ไง ไม่ใช่ลูก เขียนโน้ตไว้มีธุระ พี่หยิบตังค์ไป200 ไม่แล้วมัน นะ แล้วมันจะออกยังไงอ่ะ ปีนออกดิเฮีย หุ้ยโดนจับ โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ยเฮียคนมาก ช่วยด้วยพี่กิน เฮ้ยมึงเข้าไปยังไง บ้านนี้เคยเข้าแล้วมึงจำไม่ได้เหรอพวกเดิม นี่ไง เก่งอย่างวะ โอ้บ้านนี้เรียนมวยมาทุกคน โอ้ยมึงแข็งมากนะอุ้ยเท่ากับว่าโดนรวบไป2 คนเหรอ โอ้โห หลายตระกูลแล้วล่ะมึงนะเรื่องใหญ่แล้วมึงจั ใช่ บ คือแบบได้นี่ไปด้วยไง เฮ้ยเป็นคนดีหรือเปล่า คุณใหญ่คนหนึง เจออะไรบ้าง เจอ เห ร้าน มือนมันถูกล็อกไว้ทั้งพินว่าถ้ามีคนพยายามเปิดมันจะล็อกอัตโนมัติ ผมกำลังพยายามแก้อยู่ครับ หรือไม่มันก็ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวต้องตั้งค่าล็อกไว้เพื่อทวงเวลา นี่คนดีเฮ้ยเขาจะกลับมาเป็นพระเอกว่ะ ที่ถ้ามีเวลามาจับผิดคนอื่นขนาดเนี้ยไปตามล่าคนที่หนีไปดีกว่าไหม เอ้ยหรือว่า2 คนนี้ เล่นละครคู่เหรอ ตะวั เฮีย น มึงจะเก่งขนาดนั้นมึงจะไต่กันได้ ห้องเลยแหละ ไม่คิดว่าคนนี้อยู่ฝั่งนี้แหละ แต่แค่แบบว่าแบบกูไม่ชอบอ่ะ เสียใจอยู่ คุณคินครับ ครับ กินปล่อยมันไปทำไม ต้องคุยกันแหละ เพราะมันเห็นปะ เออ มันเป็นคนเดียว คุณคินยังเชื่อใจพออยู่ใช่ไหมครับ คุณคินคิดว่ามีคนของเรา เป็นสายให้คุณเวกัสอยู่ใช่ไหมครับ ใครหนอนวะ ไม่น่ามีสายเวกัสอะแต่สายคนอื่น สาย ผมเชื่อว่า คนน ต้องมีเบาะแสที่ห้องลับของเวกัสอย่างแน่นอน ครั้งก่อน มึงเข้าไปทำงานอย่างถูกต้อง แต่ครั้งนี้มึงแอบลอบเข้าไป แล้วถ้าโดนพวกมันจับได้มึงจะทำยังไง ก็คงถูกจับทรมาน เค้นหาความจริง พอหมดประโยชน์ พวกมันก็จะฆ่าผมทิ้ง แล้วมึงจะให้กูส่งมึงเข้าไปตายกันเหรอ เออ ผมต้องไปครับ เพราะผมเชื่อใจพอส นี่ว่าเพื่อนแท้ อืม เราจะเอาไงกันต่อ จะเปิดเพลงแรปกันไหม ล่าพวกเราแน่ แต่งตัวเหมือนแรปเปอร์เลย เราต้องรีบหาหลักฐานมายืนยันกับพี่รอง ขู่ไปว่าการก็โดน งั้นก่อนที่หาหลักฐานเนี่ย ใช่ มันโดนเกี่ยว ผมขอไปรับน้องก่อนได้ไหม น้องมันโดนรับไปแล้ว กูขอไปรับน้องก่อนได้ไหม ได้ ทำไมไม่เข้าแถวให้ดี ไม่ใช่ คนละรับน้อง ไม่เป็นพี่ พี่ วะ วางซะแล้ว เอาหน้ามาหักเท่ว่ะ เวกัสยิ่งดูยิ่งเท่นะ เชี่ยทิ้ง ไม่ เอา หรอ ทิ้งไม่เอาไป เชี่ยทิ้งตัวดี ทิ้งตัวสวยแล้วมึง เป็นกูนักเป็นโจกูต้องฆ่าคนนี้ทิ้งก่อน ไม่รู้จักได้ไงวะ คนนี้แบ็คอย่างหนา แต่ก็มีสิทธิ์ไว้ เพราะว่าเขาไม่ เขาเป็น ตั ตัว ว คนนี้ เพราะ แบ็ค ไม่ได้รู้ตัวตนที่แท้จริง คนนี้แบ็คอย่างหนาพูดเลยทิ้งเดียว เสียวทั้งเมือง ป้าก รุณาเติมเงิน โอ้โห อย่า ฟ้าตัดขาดลืมเติมเงินโทรศัพท์เชี่ยเหมือนแบบเหมือนวิ่งหาปืนอะตอนเนี้ยเสียว พี่ครับ เสื้อผมพอแล้วพี่ เสียวมันจะต้องเป็นแบบ ใส่อะไรมาในกล่อง เสื้อ คุณคิดไม่แค่ ไม่แน่นะแล้วไม่ดิ้นเหรอกูกักกัก ต้อง ขอบคุณครับ ครับพี่ ระวังแตกเช กูว่าของที่อยู่ข้างใน มีคนอยู่ข้างล่างอีกทีนึง โอ้โห ตายแล้วมั้งกูว่าของที่อยู่ในโหลอ่ะ นั่นคือคุณคิน ไปได้แล้ว เฮี
หี้ยเป็นอะไร คือยังไงเขา ถูลอกมันจะตะเกียงเนี่ย เรื่องช้างอ่ะเหมือนเรื่องช้างของประเทศอ่ะ เดี๋ยวพี่ขนเงินลอยพี่ครับผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับไม่ไหวแล้วพี่ หรือว่าหายไม่ถูกเวลา ข้างหลังอ่ะ ไม่หายอาจจะไม่มีอะไรเลยป่ะ ใช่ก็คือหาย หายเป็นตัวหลอก เอาเหรอ เฮ้ยแฮก ใส่ดักฟัง สายปึ๊บ โอ้โหหยิบกระบิดระเบิด เกี่ยวกับแสวงเครื่องทำไว้โอ้โหอุ้ย มึงรู้ไหมว่าใครจะเจอ อุ้ย ห้องแดง มึงรู้ไหมว่าใครจะเจอ โอ้โห คนนี้คือเจอคนกูว่าน่าจะใช่คนที่เจอพีทตลอด ใช่ด คนที่เจอพีททุกครั้งได้พีทแอบไปอยู่คนเดียวตุ่มเดือด เพป้าติโทนี่มันเพลูมนี่นะ เปิดต้อนรับซะขนาดนี้ โอ้โห อุปกรณ์เต็มเลย ไม่ต้องไปจับของเขา นี่เป็นพวกชอบอย่างนี้ ทำอุปกรณ์ ไปอุปกรณ์ ไปเลิฟมีไลฟ์ยูดู โอ้โห เร็วๆกว่านี้หนุ่มเอ้ย เม่นเม่น แม่นโอ้โหอุปกรณ์เต็มเลยเข้ามาเจอโอ้ไม่ต้องถอดหน้ากากเป็นกูเห็นนะถ้าขาดแฟลชไดรฟ์อะไรมาเสียบเต็มบ้านกูเนี่ย แต่ได้อันดับไว กูเห็นแฟลชไดรฟ์กูก็มาเสียบ ไม่ใช่ก็เดี๋ยวเขาก็ถอด อ๋อ มาดูดข้อมูลเฉย ยาแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ อ๋อ เดินแน่นอน ระเบิดแสวงเครื่องอย่าไปจิ้มมั่วนะมันระเบิด เฮ้ยโอ้ขนาดนี้โอ้โหเป็นโอ้โหเก็บเป็นง่าย Data Base ซีท็อปซีเคร็ตเขียนอะไรประมาณได้แบบ คอนฟิเดนเชียลเนี่ยโอ้ยเฮียลืมเจอคิมไหมไม่เจอหรอกกลับบ้านแล้ว ก็จะกลับแล้ว คิมบอกยังนั่งจุก คือประตูบ้านเปิด คุณคิมยังนั่งจุกอยู่ น้องไม่ได้เติมเงินโทรศัพท์อีกแล้ว ต้องเป็นฝีมือที่ตะวันแน่ เนี่ยป้าแสดง ๆเห็นชื่อโปรเช่อะเขาต้องรีบไปหาถามได้ข้อมูลมาว่าตะวันอะทำงานกับแก๊งยากุซ่าถ้าเราไปที่นู่นอะเราต้องเจอหลักฐานการติดต่อแน่ อืม แต่ไม่หาที่อะไรทั้งนั้นจะไปหาน้อง เออ แล้วถ้าพวกแม่งทำอะไรปอร์เช่ขึ้นมานะฆ่าล้างคนแม่งแน่ เออ ขับไปส่งกูด้วยกูไม่มีรถ เหี้ย เฮ้ย เปิดได้แล้วครับคิงแต่ไม่เหลืออะไรเลยครับ นี่ไงหายเวลาจริงว่า ตามร้ายคือไวรัสมันทำลายระบบกล้องวงจรปิดของเราหมดเลยครับ โอ้ย ไม่โดนอันแค่นี้ คุณคิงครับไอตะวันมันหนีไปแล้วโปรเช่ จะไปตะโกนดิถือปืนมาตะโกนก็ยิงสวนใส่หน้าให้ เออเขาก็รู้ตำแหน่งกันหมด คือครัก นี่ เข้า ไง หัวกระบาลอย่ามึงดูหนัง โปร มา เช่ นึกไม่ได้ดูเลย โอ้โห ไม่ได้ดูหนังมาเลย โดนพีกโดนพีก เขาจะเตรียมแผนมาแล้วที่หู ทำไมทุกคนใช้กล้อง นี่ หมด ไง เลยวะกูก็เจอไปโฟกัสผิดจุดนะเนาะ มึงทำที่อะไรน้องกูโลกนี้มันโหดร้าย ครับ มึงว่าไง ตกล่องเลยมาคิดครับ เฮ้ยมึงทำที่อะไรอ่ะไอ้เหี้ยตะวันเฮ้ยเอามึงทำที่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์มึงอยากให้กูออกไปได้เนี่ยมึงเจอกูแน่มึงโกรธเหรอ เกิดขึ้นหนุ่ย มึงโกรธใช่ไหมมึงรักมากใช่ไหมไอ้น้องคนนี้หึมึงรักมากใช่ไหมรักมากใช่ไหมรักมากใช่ไหม
เล่นจริงเจ็บจริง ไอ้พอชรอมึงหลุดออกไปให้ได้ก่อนค่อยมาปากดี นี่แหละ มึงคิดว่ากูมาคนเดียวเหรอ ลาสเวกัส เชดเอาลูกน้องมาด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮียแล้วไงเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย หันแล้วล่ะ คุณคินครับ ผมเจอแล้วครับ มันเป็นอีเมลที่ส่งข้อมูลให้พวกมัน มีทั้งตารางงานนัดหมาย แล้วก็เอกสารสำคัญ ชาร์จ ใช่ตัววัน เชี่ยตะกูลองจริงด้วย ตอนนี้ผมกำลังให้อาร์มแกะรอยอยู่ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีมากกว่า1 คน อาจจะเป็นคนตะวันร่วมมือกับบริการของอะไรสักคนครับ ตอนนี้ตะวันหายตัวไป พร้อมกับ กูว่ามันต้องไม่เจอเวกัสแน่ มึงหาที่อยู่มันให้เจอ ได้ครับ เดี๋ยวผมให้อาร์มหาพิกัดมือถือของไอ้เวกัส เฮียใครวะ แล้วถ้าผมได้เมื่อไหร่ ผมจะรีบบอกให้คุณคินทันทีครับ โอเค หลักๆใคร่ๆวะ แค่นั้นเลยเหรอ กูจะปิดฉากละครของพวกแม่งเอง เย็ดแค่ โดนจับแล้วล่ะ จากทรงหนุ่มพีทปิดหน้าจอไว้เหรอ่ะ โอ้โห บริการนั่นเอง คนนั้นแหละ ที่ทรยศแน่ๆเลย นี่ไงตาเปิดกว้าง พี่หลัง ที่แท้ก็เป็นมึงนี่เอง ว่าแล้วพี่หลังจริงด้วย เหลืองเสียงตึงเหลืองเสียง มี ตั หน้าง หลังๆหายไปเลย ตะวันอยู่ตระกูลหลักมาตั้งนานตะวันไม่ได้ข้อมูล ตะวันก็ต้องทำแบบนี้ นี่ แห เล ละ ยจริง คนอย่างไอ้คินเนี่ยมันเก็บข้อมูลสำคัญไว้กับคนสำคัญอยู่แล้ว หรือว่าเวกัสเป็นห่วงมัน วัน น้อง ๆว่าวัดจะ โอ้โห But this wasn't the fucking plan เฮ้ยเชี่ยพลิกไปพลิกมา อะไร มึง เนี่ คือย เฮียอะไรกันวะเวกัส กูอยากพูดเหมือนกัน ญาติมึงด้วยมึงทำอย่างนี้กับตระกูลของมึงได้ไงวะ ตระกูลอะไรตระกูลโสโครกแบบนั้นน่ะ ผมไม่นับเป็นญาติ อุ้ยหลอกไปหลอกมา เฮียพริกในพริก สรุปงั้นคนร้ายแล้วเหรอ เพิ่งรู้อ่ะ เฮียกูโดนต้นเปื่อยเลยพีแล้วมึงเล่นเก่งเกิน ผมแอบแลกเปลี่ยนข้อมูลแก๊งยากุซ่ากับแก๊งอิตาลีมานานแล้วแต่นี้ไม่ได้เฮียอะไรเลย All because of your dumbass โดนขอโทษไอ้ขิมไม่บอกพวกมึงไว้แน่ เฮ้ยแม่งพริกอีกแล้วหลอกกูไปหลอก เรื่องมันเป็นแบบเนี้ย กูสาชม หลอกจนเซ็งแล้ว จ นะ ริงๆแล้วบริการที่เขาไว้ใจที่สุดอะแอบเป็นสาย คอยส่งข้อมูลให้แก๊งยากุซ่า พอจะโดนจับได้ก็ลักพาตัวแฟนเก่าเขาออกมาเพื่อจะป้ายความผิดแล้วนี่ไปกบดานกับน้องชาย ไอ้คินก็จะดูโง่และเสียความเชื่อถือแต่โชคดีผมไหวตัวทันเลยช่วยพี่ลองจับมันทรยศ ไอ้คิมไม่โง่ชื่อมึงหรอกไอ้ควาย แล้วถ้ามีหลักฐานปลอมอะว่าพอชแอบติดต่อกับไอ้พวกนั้นหรืออยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุต่อให้ไม่อยากเชื่อ ก็ทำอะไรไม่ได้ มึงฆ่ากูแล้วมึงได้เฮียเลย ได้อะไรหรอ แต่ความสะใจ ไอ้คินที่หัวใจสลาย เพราะว่าโดนคนที่เขาไว้ใจที่สุด หลอกอีกครั้ง แค่นี้เราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมเวกัส ทุกคนมีคู่จริงเลย ทุกคนนี่คือ ไม่น่าใช่คู่นี้กูว่าหน้าตาคุณเคือง เวกัสครับ พวกตระกูลหลักกำลังมาที่นี่ครับ เวกัส เรารีบหนีกันเถอะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา ไปพักได้แล้ว
เต็มอย่างเถื่อน สุดท้ายก็พบกลับมากับคนที่เราคิดถึงตอนแรก ว่าถูกนั่นแหละ ถูกแล้วที่มองคนเนี้ยก็ถูกอยู่แล้ว ไม่น่าเปลี่ยนไปเลย เฮ้ยบอสลุยเอง เฮ้ย โอ้โหเปลี่ยนเอาจบดูฟอสเอาหน่อยไว้ถังด้านเฮียเดี๋ยวทำยังไงตกเฮ้ย ใครเนี่ยถ้ายิง นี่ไง พี่เหรอ ไอ้นี่บิ๊กไงบิ๊กโอ้ยเหี้ยโอ้ยเกิดเป็นโอ้โหบิ๊กไม่ต้องเล่นกีตาร์แล้วไม่เถื่อนเลย 5 เม็ดกำแพงแตกหมดแล้วมั้ง กูลงหน้ามาก่อน เดี๋ยวคุณคิมตามมาขอบคุณมากเลยเดี๋ยวมึงไปกับกู เฮ้ย ไอ้เด็ก เอ้ยยังไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ยหนีไป เฮ้ย ไป ใคร เฮ้ย ตายได้ไงวะมึงเป็นอับ ยิงตรงไหน ยิงตรงไหน ยิงอะไรก่อน บให้ใส่กันหรอวะ เฮ้ย เสื้อก่อ เส้นก่อนโอ้ คิดตัวอีกแล้วตัวอีกแล้วเคนเอ้ย ตัวโดน ถ้าเขามาตรวจสอบค่า KPI จริงๆคนที่ตกนะเนี่ย คิมมาแล้ว คอย อ้าวอุ้ยโอ้ไปแล้ว สุดท้ายเป็นฮีโร่โล ร่างกายกำลังช็อกอยู่ พอชไอ้เด็กคุณคิดเขารักมึงมากเลยกูฝากเขาด้วย โอ้เดม เอ้าคุณวิกคุณวิก ผ่านมาดีไง คุณวิกแก๊ก ต้องหมดแล้วแหละ ต้องดวลหมัดแล้ว นี่ไง ทิ้งปืน แล้วกูจะไว้ชีวิตมึง ไม่ไหวเลยเฮีย ยิงเลยตัด เคนไอ้พอสมันเป็นคนทรยศกูรู้แผนมึงมาตั้งนานแล้ว อ้าว มึงเหมือนไม่รู้เลยนะ นี่ตะวันอุตส่าห์รอดตายมาครั้งนึงแล้วนะคินจะฆ่าตะวันอีกจริงๆเหรอ ร ร อ อบ ดมาได้ไง รอบ คินให้โอกาสตะวันอีกได้ไหม ไม่ใส่เสื้อเกราะอย่างนี้ป่ะ ตะวันรักคินนะ ไม่ใช่เหรอ บ้า หยุดเสแสร้งเลยล่ะ ที่จะเป็น มึง เซ ไม่เค แซ ย ม รักกู มึงเลิกตอแหลได้แล้วเมื่อกี้มึงบอกมึงรักไอเวกัสอยู่เลยพอตอนนี้มึงหมดประโยชน์มึงก็ถีบหัวมึงส่ง มึงเลิกโง่ได้แล้วไม่เว้ยเขาไม่ได้ทิ้งกู เขารอกูอยู่ มันแค่หลอกใช้มึงคนเห็นแก่ตัวเองมึง ใครเขาอยากอยู่ด้วยวะ เวกัสไง เวกัสบอกว่าเขารักกู เวกัสบอกว่าเขาจะแต่งงานกับกู ได้แล้ว เวกัส อยู่กับตะวันแบบนี้ไปตลอดเลยนะ ได้สิ แต่ว่าตอนต้องช่วยผมนะ เชี่ยด้วยเสียงคำพูดโมโนโทนของเวกัส ไอ้ นี่แหละ เฮีย เลยทำ เว ให้ กัสจะให้ตะวันทำแบบนั้นจริงๆเหรอ ไอ้เฮีย โดนหลอก เชื่อผมสิ กูก็โดนหลอก โหเชื่อเปื่อยหมดเลย กูหมายถึงกูนี่แหละที่โดนหลอกไม่ได้หมายถึงตะวัน เฮียโดนหลาย EP ด้วย แต่ นะ ที่สำคัญป้าจะยอมรับเรื่องของเรา กูสายเชียร์มึงอีกไม่เยอะ อืม มึงจะด่าเลยไอ้กัด คิน เหมือนทอปะไอ้ชุดเอ็ม ตะวันขอโท โค ษ ตร นะ เฮ็ด เล็งที่หัวแล้วนะ แต่ถ้ากูไม่มีความสุข อุ้ยเรียบร้อยไอ้เฮียพอด พวกมึงก็ต้องไม่มีความสุขไปด้วย พอดหลบเพื่อน อุ้ โอ้ ย ยเฮียระเบิด 29 วิอย่างนี้ โอ้30 วิ เชี่ย เฮ้ย เอาไอ้พิษ ไอ้บิ๊กบิ๊ก ไอ้พิษไปด้วย บิ๊ก เอาพิษไปด้วยไง เอาพิษไปด้วย แล้วตายห่าแล้ว เอาลูกคนอื่นนะออยทางนึงออยทางนึงออยทางนึง มึงโอเคไหม
กูโอเค ไอ้เหี้ย แล้วมึงอะ กูไม่โอเคมึงหลอกกู กูโอเค กูยังประทับใจเวกัสอยู่เลยยังชมอยู่เลย เฮ้ย เจ๊เค ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับคิน ตายแล้ว ส่วนในบิ๊ก ไม่ใช่บิ๊กอะตายมาถึงพีทดิ บิ๊ก พีทที่ไป บิ๊ก เอา โดนจับอยู่ ข้มูลน่ะ ฝากพวกมึงจัดการด้วยแล้วกัน มันคงไม่เป็นแบบนี้ ถ้าเจอเจ้านายที่ดีกว่ากู โอเคเท่ากับว่า last boss ถูกเปิดเผยแล้ว ก็เหลือตระกูลใหญ่ก็เป็นเรื่องของตระกูลรองกับตระกูลหลักงัดกันอยู่ไง มึงเฮียกำลังทำอะไรอยู่เฮียโกหกผมกูขอโทษนะกูโคตรไม่ชอบตัวเองเลยที่ทำให้มึงต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ถ้ามึงเป็นอะไรไปกูจะไม่ให้อภัยตัวเองนี่ขนาดผมไม่เป็นอะไรไป คนปราบมีปืน เฮียยังรู้สึกแบบนี้เลยอะแล้วผมอะผมจะรู้สึกยังไง ไอ้เหี้ยเป็นอะไรไป เช่เช่มาเช่ เช่แม่งเสียทุกทางเลยทีเนี้ยเดี๋ยวอีกทางนั้นก็จะไปแล้ว ไม่มีทาง ทางนั้นก็ต้องบอกความจริง ใส่ชุดอย่างนี้ใส่ชุดอย่างนี้แล้วโคตรมาเฟียเลย นึกถึงแบบหนังแบบตำรวจแบบ ไม่เป็นไร นักสืบ ฮ่องกง แล้วเวกัสอะ กลืน เฮ้ย กลืนควัน ป่านนี้มึงคงหนีข้ามชายแดนไปละมั้ง คนอย่างมันไม่หนีหรอก ประเทศเนี้ยคนนี้เฮี้ยแค่มีเงินก็หนีได้ทั้งนั้นแหละแต่เรื่องนี้ก็มีคนรับผิดชอบ แป๊ก มึงกินอีกแล้วเหรอ มันเหลือ กูถามมึงหน่อยดิมันจริงปะวะไอเรื่องที่มึงพูดอะ มึงรู้อยู่แล้ว อะไร ก็ที่มึงบอกว่ามึงรู้ทุกอย่างแล้ว ตั้งแต่แรก ไม่รู้เงา กูรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าตะวันมันทำงานให้เวกัส เอ้า แล้ว แล้วอีกอย่าง ไอพีก็ไปเจอหลักฐานว่าพวกมันสองคนแอบติดต่อกัน กูกำลังไปบอกมึง แต่มึงอะเสือกหนีไว้ก่อน โอ้โหแล้วหนีไปกับตัวเป้งด้วย อ้าวนี่ไงโบเขาให้โบเขาให้เจ้าพ่อเหรอ สันดานเหมือนกันเป๊ะ อย่าเพิ่งนะ อย่าลืมนะว่าบิ๊กตายนะครับทุกคน คงไม่ใช่ลูกน้องคนแรกคนแรกที่ตายหรอก เสียใจอยู่ แต่มันต้องแบบคิดหลายอย่างไง คิดเลยได้ นี่ไง ลืมมิติ พีท ลืมพี่พีทกู โอ้โห ตาย แผนที่กูวางไว้ทั้งหมดพังเพราะว่ามึงคนเดียวมึงว่าคนอย่างมึงอะ ไม่สะกิดอีก ควรลงโทษยังไงดีนะ โอ้โหฆ่าดีกว่าอย่างนั้นนะลุงจำแบบรถตามไปติดเฮ้ยคุณลืม ใช่เฮีย นี่ต้องเลยมอร์ทัล พี่พอ เห็นรอบไหม คนเจ็บน้อย เล่นดีอย่างวะทั้งคู่เลย พลาด I'm sorry คุณการครับมึงกับไอเวกัสทำเฮี้ยอะไรกันอยู่ เฮ้ย อ๋อแสดงว่าพ่อไม่รู้ จริงนะครับคุณการผมขออภัยคุณนะกู
บอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำนอกเหนือคำสั่งกู นี่เห็นไหมมันรู้ จบชีวิต ที่เราคาดแบบไม่ได้ฆ่าให้ตายแบบสบายด้วยตายทรมาน สวยแล้วผมเจอพี่กบ พวกมึงสองคนไปเคลียร์เรื่องที่เวกัสสร้างไว้แล้วกัน เวกัสอยู่ไหน มันหนีไปแล้วเจกเราต้องมาแทน เจ๋ง วันนี้มีของฝากมาด้วย มึงยังหน้าแบกหน้ามาอีกเหรอ เปิดให้เขาดู อ๋อ โอ้โหไม่เนียน เอ เลย อเอาไอ้ เนียนเลยว้าย ดี ที่ทำโคตรดีอะ ดีโปรดักชั่นดีอยู่ ลูกน้องเฮียที่ทรยศเรา เราไหนอ่ะ อาเจกเขาคิดได้ไงอะครับ ได้ข่าวว่ามันทอยแล้วตระกูลหลัก แล้วก็เป็นสายให้เวกัสไม่ใช่เหรอครับ อ้าวโปะยิบหายแล้วกูไปก่อนนะ เข้าใจผิดแล้ว เฮ้ยเข้าใจผิดแล้ว เจกเห็นมันหอบข้อมูลของตระกูลพวกเรา ไปเร่ขายให้แก๊งอื่น ถ้ามันเป็นคนดีหายน่ะ แล้วมันจะหนีไปทำไมครับ มันก็ต้องหนีไปตั้งหลักก่อนไง หนีไปตั้งหลักไอ้เหี้ยคำคุ้น มึงล้นหมด จาก แล้ว ไอ้พวกที่ไม่ฟังเหตุผล แล้วก็จ้องจะลงโทษมันท่าเดียว รุ่นใหญ่ นี่ไงหลักฐาน ตาแข็งปาก ๆคนใหญ่คนนี้โหด โดนอีตาฟาดหรอก ยิงนิ้วตัวเอง ไม่ได้จ่อนะครับอันนั้นคือยื่นให้นะถูกไหมเนี่ยวัดใจจ้ะ รุ่นใหม่เหรอซื้อมาจากไหนวะ ถ้าเฮียคิดว่าตระกูลเราเป็นคนทรยศ เฮียตายนี่มาไอ้ซันเอาวันหลอกเฮีย เฮียก็จัดการพวกได้ นี่มันโมเดลนี่วะ กูบอกเลยนะ มีดปลาไม่ขึ้นสนิมแล้วนะ คมกริบนะกูบอกเลย ฟ้าจะยิงเอง หรือผมไม่ผมยิง หรือให้ผมจัดการ เลือกให้ถูก มีดปลาคมๆเลยนะ พี่ยิงแต่ไม่เคยเห็นพี่กบยิงปืนเลยนะเชียร์พี่กบเอาจริงเถอะเพราะว่า น้องให้โอกาสอีก ยิงเถอะอยากเห็น ถ้างั้นมันน่าจะจบแหละที่20เลย กล็อกอะไรวะ ใครจะก๊อกกันหมดเลย เออ เฮ้ยแต่คนนี้เอาเรื่องนะ มือขวาป้านี่สุดยอด เป็นงาน ป้าเคยบอกว่า ว่า ชัยชนะที่แท้จริง เราต้องไม่ฉวยโอกาส เชี่ กับคนที่อ่อนแอกว่า เชี่ยโคตรคม เฮียคือกล่าวคือรู้อ่ะคือรู้อ่ะมึง มีดไม่ขึ้นสนิมจริงพาแม่งอย่างคม คือพูดเลยว่าอ่ะกูรู้ว่าเป็นมึง เออ แต่กูไม่ทำมึงอ่ะเชี่ยเฟี้ยวว่ะ ทำอย่างนี้มันกระจอก แต่แกต้องเอาตัวไอ้เวกัส มาคุยกับฉัน ขายลูกอะไรสัตว์นี่ขาย ได้ครับ แน่ ก็รู้ ได้ที่รอดเลยอ่ะขายลูก เพราะผมไม่ใช่คนฉวยโอกาส นี่ตาม มึงไงช่วยโอกาส นี่ตายเถอะไอ้สัตว์ มึงกล้าพูดคำนี้ได้ไงวะที่มึงทำอยู่ เพราะ เนี่ย มัน ช่วย เป็น โอกาส ชีวิต วงซอง โอ้โห เชฟสวยว่ะ โหตึกเลยเนี่ย ถึงธนาคารกรุงเทพเนี่ยมีเขียน ใช่เหรอ แบงคอกแบงค์อะไรสักอย่างปะเขาไม่ให้ดูเลย ไม่ใช่ อะไรดัชชิชอะไรสักอย่าง ดัชชื่ออะไรสักอย่าง ไม่รู้ อ๋อติดตึกนิว ใช่ เดนนิวแบงค์ มึงเรียกกูมาไหมวะ ก่อนหน้านี้เห็นเรายุ่งๆกัน แต่ตอนนี้อะไรก็เริ่มเคลียร์แล้ว กระชับมิด กูว่าก็น่าจะถึงเวลาที่มึงต้องขอโทษกู อ๋อ อุ้ยขอโทษมึง มึงแหล้วขอโทษกู โอ้ ทำไมกูต้องขอโทษ มึงจะเอาเรื่องไหนก่อนดีวะ เรื่องที่มึงพาแฟนเก่าเข้าบ้าน โอ้ หรือเรื่องมึงกับกูเข้าคุก คุกที่ไม่ทันข้ามมัน มึงก็หนีตามผู้ชายไป ก็บอกแล้ว มึงคิดว่ากูง่ายขนาดนั้น ต้ เล อย งโกรธมากกว่า
ก็ดูไม่ได้ยากไง อุ้ย ปากมึงเหรอเนี่ยที่พูดอะ ก็ดูไม่ได้ยาก ถ้ามึงรู้แผนทุกอย่างแล้วมึงไม่บอกกูแต่แรกวะก็แผนมันจะสำเร็จอยู่แล้ว มึงเป็นเหยื่อ ถ้ามึงไม่หนีตามให้เวกัส อันนี้ก็ถูก มันหลอกกู หมากมันแบบหลุดออกนอกกระ แล้ว ดา มึ ษ งเต็มใจให้มันหลอกไหมล่ะ อุ้ยขอโทษซะดีๆขอโทษซะดี ไอ้สัตว์พูดเถียงไม่ได้ด้วย มึงไม่เอา จริ อี ง กแล้วนี่สัตว์ ๆอุ้ย มึงนี่แม่งไม่เคยเชื่อใจกูเลย อ๋อ อุ้ย โอ้โห นี่ เชื่อ ไง ไหม ล่ะ ล่ะ ไม่ เอา ล่ะ เป็นหนึ่งดรอป เชื่อไหม เชื่อไหมล่ะปัง ต่อยกันเลยไหมล่ะ ใช่อะ หืม เออ สตาร์ทเลยเงี้ยสต็อปเลย ไปคุยข้างใน เห็นปะอะไรวะนะ ดูเรื่องอะไรแบบนี้ดูสวยใช่ไหม สักอย่าง ว่าเขาเปลี่ยนตึก อืม เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อ อ๋อนึกว่าเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนไม่โดนแบบ เปลี่ยนแค่ชื่อซีจี โอ้ ชื่อยังเรื่องวุ่นๆยัง อ้าว เรื่องวุ่นๆยังไม่จบก็ซัดกันซะแล้ว ใช่ไหม อะไรนะ ขาวหรือด ถ้าอยากรู้อะก็ต้องรอ ำโอ้โหท้าทายท้าทาย มุมขาวกับมุมด นาวยกที่หนึ่ง ำอุ้ยต้นอัด โอ้ย ต้นอัดเข้า โอ้ยเยี่ยมพอเยี่ยมพอดีผมพอ ต้นอัดเข้า อย่างนี้ดิถึงจะได้หายกันหน่อยมึงหงิดอะไรหรืออยากโดนอีกหรืออยากโดนอีก โอเคหายก่อนแล้วหายก่อนนะแก โอ้โห พอดีบ้าเอากาแฟเข้ามา 100 วันพันปี โลกแตกอีกใบเฮ้ยไม่ฟังเลย สวยว่ะ ช่วงนี้แม่เมย์เรื่องเครียดๆว่ะ ไอ้เครียดดีกว่า ไอ้ปอร์เช่ก็อยากให้กูออกแล้วถ้ากูไม่ออก กูจะเอาอะไรแดก ไม่ปาร์ตี้กับน้องกู กูก็เครียดว่ะแม่งลืมเลยสักอย่างนึกไม่ออกว่าลืมอะไรวะ กูต้องมีวันเกิด ก็ท่านนึกออกเขาเรียกว่าลืมปะวะ จริงกูก็ถูก ขอขอบคุณ อ๋อลืมไอ้พีท อ๋อลืมไอ้พีทลืมไปเลยไม่พีทสวย ที่ยังไม่น่าลืมเลยนะจริงๆนะโดนใช่ลืมพีท มึงไม่ถามฟีดแบ็กมันเลยเหรอ เพราะว่าตั้งแต่ยืนดูดบุหรี่แล้ว ตั้งแต่ยืนดูดบุหรี่อยู่หลังรถอ่ะแล้วมันก็ตังหงิดมันลืมอะไรสักอย่าง ลืมลูกดอก สรุปจับไอพีทไปแล้วเป็นมือพวกมันให้กลายมีเรื่องต่อในที่ที่สองอีก มีความสุขจังเลย ลืมไอพีท พี่พีทกูไข่หดหมดแล้วมั้งเนี่ย พีทกูฟอร์หมดแล้วเนี่ยทำหมันสดทำหมันสด เข้มข้นใน EP นี้คือเขาเรียกว่าเป็น EP ที่บอกทุกอย่างแล้ว ที่เราคิดมาว่าถูกหรือผิด ตอนแรกเชื่อใจ โอ้โหแป๊บนึงนะโอ้โหลุยหมดเลยเปื่อยหมดเลย เปื่อยมาเลยตอนแรกเราคิดว่าถูกแล้วนะเพราะว่าเวกัสเป็นตัว อะไร ร้าย ขึ้นมาเนี่ยอะไร เขา ขึ้น เบ มา ลเลอร์เลย ตอนแรกคิดว่าถูกแล้วว่าเฮ้ย อย่างน้อยเขาคงไม่ใช่คนแย่ขนาดนั้น ไม่ ตอนแรกคิดว่าเขาร้ายแน่ เขาเป็นตัวร้ายแน่ๆ ต้น EP ต้นแบบต้นซีซั่นเป็นคนร้ายกลางคิดว่า กลางๆคิดว่าคงแบบ เป็นคน ทำดีมาเรื่อยๆทำดีเรื่อยๆสักพักหัวหักซะงั้น คงเป็นคนที่แบบคนที่แบบเรามองดูว่าร้าย แต่สุดท้ายเฮี้ยไหมเฮี้ย หักยับเลยนะ โอ้ พ โห อตะวันมาเขาเรียกว่าอะไรนะแสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กเลยรีบรวบรัดตัดตอนเพราะมันยังเหลือตั้ง4 ตอนอ่ะ 4 EP สุดท้าย4 ชั่วโมงสุดท้ายจะมีอะไรให้เราดู ก็มีเรื่องของพ่อแม่พอดและอย่างหนึ่ง เรื่องตระกูลน่าจะวิ่งแบบซ้อนๆกันอาจจะแบบไม่ได้แบบขนาดนั้น อาจจะแบบพ่อแม่ก่อนงี้ป่ะแล้วค่อยเป็นแบบเคลียร์กับเวกัสที่กลับมา ใช่
เพราะเรื่องจริง ๆ เรื่องของคินกับพอสจริงๆอะถ้าพูดกันตามตรงน่าจะไม่ค่อยมีปัญหามาก ครับ หมายถึงว่าถ้าจะคบกันนะ ก็คือพอสก็เลิกเป็นบริการจบมันก็เหมือนกับพอสก็คบคนปกติ โอ้ยังมันครับผม แต่ก็ยังพูดเหมือน แล้ เดิ ว ม เขาจะเล่าเรื่องอะไรต่อ เวกัสเล่นดี เป็นการเล่นดี บท มาก ส่งมา คนนี้เล่น บวกกับ เวกัสเล่นดีมาก กลมกล่อมมากเลย โอ้โหทุกคนต้องติดตาม EP ต่อไปนะ ใช่ครับ เพราะว่า EP ต่อไปใกล้แบบ100 เมตรสุดท้ายแล้ว ใช่ 100 เมตรสุดท้ายแล้ว แบ แบบ บ ว่า ว่า ต่อไปก็เป็น 11 แล้วเนาะ 11 12 13 14คืออีกแค่4 EP ครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกัน นะครับ บทสรุปของคินพอดซีรีส์จะเป็นยังไง ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่อยู่กับพวกเราทั้ง 3 คนนะฮะในการ React Series ครั้งนี้นะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัย ครับผม นะครับผมนะฮะก่อนจากไปอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผม ครับผมโอเค อยา ค ก รับ จะ40,000 ซับไวๆแล้ว เอ้ย สา สาธุสาธุ นะครับผม จริง ๆ ลงนี่อาจจะ 40,000 แล้วขอเป็น 50,000 แล้ว สาธุ อุ๊ยแต่ไม่ได้ขอแสนซับนะครับ ว้าธุ ก่อน นะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมวันนี้พวกเรา3 คนลาไปก่อนสวัสดีครับ อ๋อ มาเกี่ยวเฮียโดนดักเนี่ย